Hello ทักแมคโครเกเดอร์โยตักหินนะคะน้องๆตักหินเล่นกันมาดูดิว่ามันจะเต็มไหมนี่นะคะน้องๆเทแล้วนะรถเกเตอร์มาเกตตรงนี้ด้วยที่ขุดไปเรียบแล้วนะคะน้องๆโอเคค่ะน้องๆวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะบ๊ายบาย